จากกรณีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ออกแถลงการเรื่องความห่วงใยเกี่ยวกับเสรีภาพของสื่อมวลชนกรณีการจับกุมผู้สื่อข่าวและช่างภาพที่ไปสนับสนุนนายบังเอิญแนวร่วมม็อบ3 นิ้วพ่นสีกำแพงวัดพระแก้วนั้นล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์สาขาวิชาพลเมืองวิทยาการข้อมูลคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าได้โพสต์เฟซบุ๊กเรื่องอภิสิทธิ์ในการทำผิดกฎหมายของฐานันดร4ที่สนับสนุนโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติโดยดร.อานนท์ระบุว่าได้อ่านแถลงการของกสม.ด้วยความรู้สึกไม่เห็นด้วยหลายอย่างประการแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหลักฐานชัดเจนว่านักข่าว2 คนที่ถูกจับกุมเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดจริงๆคือมีส่วนร่วมในการพ่นสีกำแพงวัดพระแก้วเพราะฉะนั้นนักข่าวทำผิดกฎหมายจริงๆและนักข่าวก็เป็นประชาชนที่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ใช่อยู่เหนือกฎหมายประการที่2เสรีภาพของสื่อต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ใช่จะมาอ้างเสรีภาพของสื่อเป็นอภิสิทธิชนฐานันดรที่4แล้วจะอยู่เหนือกฎหมายจะทำผิดอะไรก็ได้ประการ3กสม.ควรมีความรู้เรื่องกฎหมายบ้างและไม่ควรส่งเสริมให้ประชาชนใช้สิทธิเสรีภาพในการกระทำผิดกฎหมายเช่นนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องชี้นำสังคมในทางที่ไม่ถูกต้องประการ4กสม.ก่อนแถลงอะไรควรศึกษาข้อมูลรอบด้านเช่นควรต้องขอหลักฐานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็หาได้ออกหมายจับได้เองแต่เป็นอำนาจของศาลพิจารณาหลักฐานจากที่พนักงานสอบสวนนำเสนอขอออกหมายจับดังนั้นการที่กสม.แถลงเช่นนี้อาจจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลได้และขณะเดียวกันก็ไปแทรกแซงการทำงานของศาลที่ควรเป็นอิสระอย่างที่ไม่เป็นการสมควรประการ5ประเด็นผลประโยชน์ทับซ้อนในการออกแถลงการของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติดร.อานนท์ยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าหนึ่งในนักข่าวที่ถูกจับกุมใช้นามสกุลเมฆโสพลเป็นหลานชายของนักข่าวอาวุโสพี่รุ่งมณีเมฆโสพลพี่รุ่งเองก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กให้กำลังใจหลานชายและค่อนข้างเข้าข้างหลานชายผมว่าในฐานะที่พี่รุ่งเป็นสื่อมวลชนอาวุโสก็ควรจะต้องศึกษาหลักฐานของทางสตช.บ้างและควรต้องระวังท่าทีของสื่อมวลชนอาวุโสเพราะสื่อเองก็ต้องไม่ทำผิดกฎหมายปัญหาที่สังคมอาจจะถามได้คือพี่รุ่งเป็นภรรยาของพี่วสันต์ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคำถามแรกคือก่อนออกแถลงการฉบับนี้พี่วสันต์ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้วยหรือไม่ได้เดินออกจากที่ประชุมหรือไม่หากไม่ได้เดินออกสังคมก็อาจตั้งคำถามได้ว่าพี่วสันต์ลงมติให้ออกแถลงการเพื่อช่วยปกป้องหลานชายของภรรยาตัวเองหรือไม่อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องไม่งามเพราะจะกลายเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนคำถาม2คือพี่วสันต์ได้ลงมติโดยอิสระจริงๆหรือไม่ได้เป็นคนเสนอให้ออกแถลงการฉบับนี้ซึ่งมีส่วนสนับสนุนหลานชายของพี่รุ่งผู้เป็นภรรยาหรือไม่อันนี้พิสูจน์ได้ยากครับแต่ก็ไม่งามเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในกรณีนี้การออกแถลงการของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนั้นออกมาภายหลังการแสดงท่าทีเข้าข้างและให้กำลังใจของพี่รุ่งคำถามที่สังคมไทยอาจถามได้คือภรรยามีอิทธิพลหรือบังคับบัญชาสามีได้หรือไม่คำถาม3คือหากพี่วสันต์ไม่ได้เข้าประชุมไม่ได้ลงมติไม่ได้นำเสนอให้ออกแถลงการฉบับนี้แต่สังคมก็อาจจะถามได้อีกว่าพี่วสันต์ได้ล็อบบี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติท่านอื่นๆหรือไม่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติท่านอื่นๆเกรงใจบารมีพี่วสันต์จนต้องออกแถลงการปกป้องนักข่าวหลานชายของภรรยาพี่วสันต์ใช่หรือไม่ผมเองก็เห็นใจพี่วสันต์เป็นอย่างยิ่งนะว่าคงตกอยู่ที่นั่งลำบากเป็นอย่างยิ่งซึ่งถ้าเป็นผมก็คงจะต้องเดินออกจากที่ประชุมและผมก็ต้องขอให้บันทึกในรายงานการประชุมว่าผมต้องขอให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคนอื่นๆทำหน้าที่อย่างเป็นอิสระไม่ต้องเกรงใจใดๆผมเลยแม้แต่น้อยประการที่6คณะกรรมการสิทธิ์ไม่ควรไปเน้นที่สิทธิเสรีภาพอย่างเดียวแต่ต้องอธิบายให้สังคมได้เข้าใจด้วยว่าการใช้สิทธิและเสรีภาพต้องไม่ผิดกฎหมายต้องไม่เป็นภัยความมั่นคงแห่งรัฐต้องไม่ผิดศีลธรรมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามและต้องไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นคณะกรรมการสิทธิ์ต้องตระหนักและให้ความสำคัญต่อการจำกัดสิทธิเสรีภาพด้วยเพราะสิ่งเหล่านี้จำเป็นสำหรับการอยู่ร่วมกันโดยสงบของสังคมทำให้สังคมไม่แตกหักวุ่นวายซึ่งรัฐธรรมนูญของทุกประเทศทั่วโลกก็จำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทั้งนั้นเพื่อความอยู่ดีของส่วนรวมคณะกรรมการสิทธิ์ควรมีบทบาทในการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
เท่าที่จะไม่เลยเถิดเกินไปกว่าความจำเป็นที่สังคมต้องจำกัดสิทธิและเสรีภาพไม่สนับสนุนการใช้สิทธิและเสรีภาพจนไร้ขอบฟ้าบ้านเมืองจะกลายเป็นอนาธิปไตยอันจะเกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองขึ้นมาได้ประการ 7 คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติต้องมองโลกด้วยความเป็นจริงว่าในสังคมมีทั้งคนดีและคนเลวไม่ใช่จะโลกสวยไปทั้งหมดการสนับสนุนสิทธิและเสรีภาพให้กับคนที่ทำไม่ถูกต้องเท่ากับเป็นการให้ท้ายโจรและสนับสนุนให้สังคมทำผิดมากๆตามๆกันเพราะเป็นสิทธิและเสรีภาพอยากฝากให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติลองทบทวนบทบาทและท่าทีของตนเองดูบ้างครับจะขอบพระคุณมาก